อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลยหาดูก็ยังยากทุกพิมพ์คนสะแสวงหากันมากเพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้นมีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหาริย์และร่ำรวยมาแล้วมากมายนักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่าพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีดราคาก็ขึ้นสูงลิ่วและยังหายากไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้